กัดทั้งสองทีไม่โดนกันแล้วครับเป็นแค่คันหมายลกๆนะครับอยู่ครับปลาช่อนนะครับหมายลกๆกบยางได้ผลนะครับหมายน้ำขึ้นนะครับกบยางหมายลกๆก็โอเคแอคชั่นออกดีครับกบยางแก้คันสีเขียวครับสุดยอดครับ